สวัสดีค่ะ ชื่อนางกมลพัฒน์สูงเรือสอนระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านโพคายอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระแก้วเขต 2 ค่ะ การศึกษาปฐมวัยนั้นเป็นการวางรากฐานของชีวิตให้มั่นคง การที่จะพัฒนาตนให้ดำรงชีวิตที่มีความสุขนั้นต้องพัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้าน คือ 1. ด้านร่างกาย 2. ด้านอารมณ์จิตใจ 3. ด้านสังคม และ 4. ด้านสติปัญญา และเริ่มพัฒนาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ เฟอร์เบล บิดาแห่งการศึกษาปฐมวัยได้กล่าวไว้ว่า เด็กปฐมวัยควรจะเรียนรู้ด้วยการเล่น การแสดงออกอย่างอิสระ เด็กควรได้รับประสบการณ์จากการเรียนรู้ทั้งนอกชั้นเรียนและในชั้นเรียน โดยเฉพาะประสบการณ์ที่ได้จากการเล่น กิจกรรมจับคู่รูปทรงสีและขนาด กิจกรรมที่พัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้าน เด็กได้พัฒนาความว่องไว พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสายตา ได้รู้จักการทำงานเป็นทีมเพื่อให้ประสบความสำเร็จ กิจกรรมตามหาคู่กัน เป็นกิจกรรมง่ายๆให้เด็กได้ตามหาสีที่เหมือนกัน โดยมีการแข่งขันกันทั้ง2 ฝ่าย ในกิจกรรมนี้จะมีฝ่ายชนะและฝ่ายแพ้ ฝึกให้เด็กรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซึ่งกันและกัน กิจกรรมมารู้จักค่าตัวเลขกันเถอะ ฝึกให้เด็กเรียนรู้ตัวเลข ค่าของตัวเลข ได้เรียนรู้ชื่อตัวเลข ไปสู่รูปธรรม สัญลักษณ์ ตามจำนวน เพื่อแทนค่าของตัวเลขนั้นๆ กิจกรรมวางลูกบอลแสนสนุก เป็นกิจกรรมทบทวนตัวเลข โดยวางลูกบอลให้เท่ากับตัวเลขที่กำกับไว้ เพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย กิจกรรมกลิ้งตัวเลขมหาสนุก เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เพื่อสอดแทรกตัวเลขผ่านการเล่นอย่างมีความสุข กิจกรรมคับซองนับตัวเลข เป็นกิจกรรมให้เด็กเรียนรู้ตัวเลขประกอบเสียงเพลงเคาะจังหวะ สเต็ปของการเคาะจังหวะแบบง่ายๆ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ โดยผ่านกระบวนการเล่น และสอดแทรกทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ เด็กได้รู้จักการนับเลข ค่าของตัวเลข เด็กได้ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตาม และได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง